เผยแพร่ในโลกออนไลน์รวมถึงช่องเทเลกราฟหลายแห่งในรัสเซียแสดงให้เห็นนาทีรถถัง M1 Abrams แล่นมาตามทางจากนั้นตัดไปอีกคลิปเป็นภาพเปลวเพลิงพวยพุ่งจากจุดที่อ้างว่าเป็นป้อมปืนมีรายงานว่ารถถังถูกโจมตีจากโดรนทำลายตัวเอง FPV ตามด้วยระเบิดอย่างน้อย1ลูกจากเครื่องยิงลูกระเบิดต่อต้านรถถังแบบประทับบ่าจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเบอร์ดิชีทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองอัฟดิฟกาที่ถูกรัสเซียยึดเมื่อไม่นานมานี้นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ภาพรถถังที่ถูกทำลายที่อ้างว่าบันทึกได้จากโดรนสอดแนมแสดงให้เห็นส่วนบรรจุกระสุนเครื่องยนต์ของรถถังที่ถูกไฟไหม้เป็นซากสีดำตามรายงานของสำนักข่าว RT ระบุว่าสหรัฐให้คำมั่นส่งรถถัง M1 Abrams จำนวน31คันให้ยูเครนเมื่อต้นปีที่แล้วแต่เพิ่งส่งมอบเมื่อกลางเดือนตุลาคมและถูกเก็บไว้ห่างจากแนวหน้าเพิ่งนำมาใช้ในสนามรบจริงเมื่อไม่กี่วันเพื่อเสริมความพยายามสกัดกั้นการรุกคืบทางตะวันตกของรัสเซียหลังสูญเสียเมืองอัฟดิฟกาด้านเดมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินกล่าวถึงคลิปทำลายรถถังสหรัฐว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการปลดอาวุธยูเครนของกองทัพรัสเซียซึ่งกระทำเป็นประจำทุกวันอาวุธทุกอย่างที่ยูเครนได้มาจะถูกทำลายรถถังสหรัฐก็ไม่มีข้อยกเว้นก่อนหน้านี้นักแสดงชาวรัสเซียอีวาน ออกเลบิสตินสัญญาว่าจะจ่ายเงิน10 ล้านรูเบิลหรือ 180,000 ดอลลาร์สำหรับใครก็ตามทำลายเอฟบรัมได้ที่สหรัฐอ้างว่าดีที่สุดในโลกจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสงครามยูเครนขณะที่เพจการทูตและการทหารก็ได้โพสต์ข้อมูลเรื่องประโยชน์ของ Lancet โดยระบุว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่มีภาพรถถัง M1A1 Abrams กำลังไฟไหม้เผยแพร่ออกมาก็มีคลิปปืนใหญ่อัตราจรArcher ที่สวีเดนส่งให้ยูเครนถูกโดรนพลีชีพ Lancet ของรัสเซียโจมตีเผยแพร่ออกมาเช่นกันอย่างไรก็ตามเนื่องจากคลิปที่ผมเห็นตอนนี้มีเพียงคลิปจากกล้องของ Lancet ก่อนจะพุ่งชน Archer เท่านั้นจึงยังไม่ทราบผลการโจมตีว่าความเสียหายมากน้อยแค่ไหนต้องดูว่ามีโดรนลำอื่นที่อาจจะชี้เป้าให้ Lancet ถ่ายคลิปไว้บ้างหรือไม่แต่เหตุการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของโดรนพลีชีพอย่าง Lancet ได้เป็นอย่างดีเนื่องจากปืนใหญ่อัตราจร Archer ของสวีเดนถูกออกแบบมาเน้นคุณสมบัติ Shot and Scoot เป็นพิเศษพูดง่ายๆคือสามารถเตรียมการยิงและย้ายที่ตั้งได้รวดเร็วมากใช้เวลาไม่ถึง1นาทีส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามยิงสวนได้ยากเพราะกวาดเรดาร์จับวิถีปืนใหญ่ตรวจจับและรายงานประจำตำแหน่งของ Archer กว่าพลประจำปืนใหญ่จะคำนวณพิกัดและยิงสวนไป Archer ก็ย้ายที่ตั้งหนีไปแล้วแต่ถ้าใช้โดรน Lancet พอแค่ให้รู้ General Area ที่ตั้งของ Archer ก็สามารถปล่อยโดรน Lancet ออกไปค้นหาเป้าหมายเองได้เลยไม่ต้องเสียเวลารายงานและคำนวณพิกัดปืนใหญ่แบบเป๊ะๆสามารถตอบโต้ Counter Battery ได้เร็วขึ้นเป็นอาวุธที่สามารถใช้ตอบโต้ปืนใหญ่อัตราจรที่มีคุณสมบัติ Shoot and Scoot ได้ดีทีเดียวส่วนเพจรอบโลกสงครามก็ได้ให้ข้อมูลเช่นกันว่ารัสเซียทำลายขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศนาแซมแหล่งข่าวทางทหารแชร์ภาพการทำลายระบบนาแซมใกล้กับมีไคลิฟกาในภูมิภาคซาโปริเซียที่อยู่ห่างจากแนวหน้า50กิโลเมตรราคาค่าตัวของเจ้านาแซมที่นอร์เวย์จัดจำหน่ายจะอยู่ที่$300 ล้านการยิงขีปนาวุธแต่ละครั้งจะมีค่าใช้จ่ายอีกราว 2-3 ล้านดอลลาร์ขณะที่ของแคนาดาจะมีราคาที่สูงกว่าตกระบบละ$406 ล้านขณะที่ RT รายงานสถานการณ์ความคืบหน้าในอัฟดิฟกาโดยเดนิส ปูชิลินหัวหน้าสาธารณรัฐประชาชนโดเนสหรือ DPR เผยว่ากองกำลังของมอสโกปฏิบัติการต่อกองกำลังเคียฟเคลียร์พื้นที่เมืองอัฟดิฟกาเมืองยุทธศาสตร์ดอนบัสเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามพื้นที่ดังกล่าวยังคงอันตรายอยู่ในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องวันของรัสเซียเมื่อวันจันทร์ปูชิลินกล่าวว่ากองกำลังของมอสโกได้กวาดล้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายแล้วเมื่อพิจารณาว่าหน่วยของเราได้เคลื่อนดำเนินการรุกต่อไปข้างหน้าได้แล้วหัวหน้า DPR ก็เตือนว่าแม้จะไม่มีทหารยูเครนอยู่ในพื้นที่อีกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอัฟดิฟกาถูกทำลายล้างแล้วจะไม่มีอันตรายใดๆปูชิลินกล่าวอีกว่าผู้เชี่ยวชาญชาวรัสเซียจะพัฒนาแผนฟื้นฟูเมืองแห่งนี้ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานและเคมีภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปหลังจากได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากการสู้รบ
เขาตั้งข้อสังเกตว่าการวางแผนสามารถเริ่มต้นได้ทันทีเมื่อพื้นที่เหมืองถูกเคลียร์จากซากเศษหินปูนเรียบร้อยแล้วจากนั้นจะมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในระดับรัฐบาลกลางล่าสุดเพจ Content with Fuller รายงานสถานการณ์ในอัฟริกาด้วยว่ากองทัพรัสเซียได้ยึดอีก3เมืองคือหมู่บ้านซีเวิร์ดสเตปโปฟและลาสโตคายพร้อมกับโจมตีรุกคืบที่หมู่บ้านออลิฟกาเบอร์ดิชิและโจเนนเกกองทหารตาเวเรียของยูเครนได้ถอยออกจากลาสโตคายสเตปโปฟถูกกองทัพรัสเซียยึดได้ความก้าวหน้าในส่วนกว้างสูงสุด 2.68 กิโลเมตรลึก 1.1 กิโลเมตรซีเวิร์นอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซียความก้าวหน้าในส่วนกว้างสูงสุด 2 กิโลเมตรลึกสูงสุด 600 เมตรออลิฟกาการสู้รบยังคงดำเนินต่อไปกองทัพรัสเซียรุกคืบในพื้นที่กว้างสูงสุด 2.15 กิโลเมตรและลึกสูงสุด 800 เมตรโทเนนเก้มีการต่อสู้ในระยะประชิดกองทัพรัสเซียกำลังเพิ่มกำลังสำรองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ